จันทิมาทราเวลไทยแนลค่ะเดี๋ยวเราก็ขึ้นไปที่นั่งให้เขาอะนะคะค่ะเราก็ขึ้นไปบนเรือนะคะเพื่อจะพอดีผู้จัดการเข้าใจดีค่ะให้เราขึ้นมาก่อนนะคะเพื่อถ่ายบรรยากาศอาหารบุฟเฟ่ต์อันนี้เราเข้ามาในบริเวณตัวเรือนะคะก็ด้านไหนก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะตั้งโต๊ะค่ะแล้วก็จะมีเป็นโต๊ะบุฟเฟ่ต์นะคะก็ด้านล่างก็จะมีห้องน้ำอยู่ด้านส่วนซ้ายมือนะคะแล้วก็มีด้านดับก็ห้องน้ำหญิงชายก็จะแยกกันนะคะก็อันนี้ก็จะเป็นชั้น2ค่ะเราก็จะขึ้นมาชั้น2นะคะก็ชั้น2ด้านบนก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์สำเร็จรูปนะคะด้านก็จะเป็นโต๊ะที่เตรียมไว้สำหรับคนที่มาทานบุฟเฟ่ต์นะคะแล้วก็จะมีพนักงานต้อนรับค่ะก็ด้านล่างก็จะเป็นลูกค้าที่รอขึ้นเรือนะคะด้านนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เขาเตรียมไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จองแล้วนะคะก็จะมีหมายเลขติดนะคะด้านนี้อันนี้ก็จะเป็นบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะคะด้านบนก็จะเป็นดนตรีด้านบนบรรยากาศดีมากเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นอาหารที่เตรียมไว้นะคะสวัสดีค่ะก็อาหารก็จะมีหลากหลายนะคะอันนี้จะเป็นสปาเกตตี้นะคะก็ด้านนอกก็จะเป็นบรรยากาศฝั่งน้ำโขงนะคะก็จะมีให้ดูหลากหลายก็เป็นนานาชาตินะคะก็ทั้งคนไทยชาวต่างชาติก็สามารถทานได้นะคะอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นเตรียมให้พร้อมนะคะทั้งรวมทั้งขนมหวานและผลไม้ด้านในก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะถ้าเกิดในตัวที่เราซื้อนะคะก็จะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รวมด้วยนะคะก็ถ้าเกิดลูกค้าจะทานเป็นเบียร์เป็นไวน์เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะด้านนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะคือลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มได้ในด้านนี้ค่ะอันนี้น้องคะที่ว่าเป็นบุฟเฟ่อันนี้ที่เราซื้อมาจะไม่มีแอลกอฮอล์อยู่ด้วยใช่ไหมคะก็คือถ้าเกิดสมมติลูกค้าที่ต้องการจะทานแอลกอฮอล์ก็สามารถขึ้นมาซื้อที่เคาน์เตอร์ได้นะคะโอเคขอบคุณมากค่ะOui. Et là-bas, il y a du vin si tu veux acheter. 9 mètres de large. 9 mètres de large. Hein 9 mètres de large. Oh, c'est 9 mètres, hein C'est grand. Toi, il faut mettre des trucs un peu comme ça. Oui, mais il faut qu'on fasse comme ça. ด้านหน้านะคะด้านหน้าก็จะเป็นบรรยากาศเปิดนะคะคือด้านบนอันนี้ของเขาจะไม่ติดแอร์แต่ถ้าเป็นทางด้านต่อจะติดแอร์นะคะชั้นล่างจะติดแอร์ค่ะด้านบนจะเป็นเปิดทั้งหมดเลยนะคะโอเคนะคะของเราก็จองไว้3ท่านนะคะOui, tu peux t'asseoir là-bas. Il y a les places pour toi, pas que ça, là-bas, l'autre côté. Ouais, ouais. Il y a même une table en bas privée un peu. Ouais, ouais. Comme ça, et résoudre pas. Il y a des. Tu vois? Regarde. Oui, tu donnes des idées, tu peux prendre des photos parce que faire un petit armoire avec, c'est là-dessus que tu peux gagner parce que les gens peuvent faire un. Oui, il y a mini-bar et il y a quelqu'un qui s'habille de là-bas. Le champagne que j'ai acheté qui n'est pas très cher, juste, ça c'est bien, comme champagne, hein, c'est les dans le bateau à Phuket, il est plus petit, mais il y a un bar qui est tout près, déjà, comme ça. T'as vu, c'est la cantine qui est pas vue. Ouais. C'est pas mal. C'est grand, mais toi tu peux faire plus petit, mais on peut faire.
cette intensité pour faire les tables. Tu peux faire un beau truc avec le truc. Là, j'ai des trucs pour moi à manger. Là. Ouais. Je sais pas si c'est épicé, j'ai vu du bœuf. Non, c'est pas épicé, c'est pas épicé. Ouais, et là, c'est le steak. Et là, c'est pas épicé non plus. Ouais, ça va être bon, ça. Il y a des sauces, il y a des pommes de terre, il y a des choses. Ça me donne faim. ด้านนี้ก็จะมีนางรำให้เราโชว์ด้วยนะคะ แล้วก็มีนักร้องนักแสดงให้เราด้วยค่ะ ก็จะเป็นวายอย่างที่เขาจัดไว้ให้นะคะ ก็สำหรับ1 2 3 4 5 6 8นะคะมีสำหรับ8ท่านด้านโน้นก็จะเป็น 2,000 กว่าปีนะคะ Une partie ouverte, une partie. Ouais, c'est simple à faire. C'est facile à faire. Ça, regarde, regarde. อันนี้ของเรา3ที่นะคะ ซึ่งเราก็จองไว้ตรงนี้นะคะสุนิโจทาวเวอร์ชแนลก็มานั่งเรียบร้อยแล้วค่ะด้านล่างนะคะโอเคอย่าลืมกดติดตามนะคะจันทิมาทาวเวอร์ชแนลค่ะจุดเม็ดละจุดเม็ดรถคุยเต้ดูเรียนไปดูอ่ะอะไรดี